วัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับวันนี้มันเคยเดี๋ยวเอาเจ้าคาวายักคันนี้ไปลองวิ่งนะครับก่อนจะลองวิ่งวันนี้คลิปนี้ต้องขออนุญาตยังไม่ลองวิ่งเลยแล้วกันพาดูออปชันโดยรวมถึงลูกเล่นนะครับเพราะคันนี้ลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะครับก่อนไปฟังเสียงบนท้องถนนกันนะครับคันนี้คือเจ้า Kawasaki 1004 GTR นะครับเครื่องยนต์ 1,400 ซีซีถ้าเป๊ะๆประมาณ 1,300 กว่าเกือบ 1,400 นะครับเป็น4สูบเรียงอินไลน์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับไฮไลท์ของเครื่องบล็อกนี้มันได้เรื่องตัวเครื่องยนต์ที่มีระบบวาล์วแปรผันนะครับระบบวาล์วแปรผันจะมีเล่นเรื่องขององศาโอเวอร์แลปช่วง ID นะครับ ID ให้เล่นโอเวอร์แลปให้สูงขึ้นทำให้ตอบสนองรอบตั้งแต่ต้นรอบต่ำยันรอบปลายนะครับมาตอบสนองได้ดีขึ้นและอีกจุดหนึ่งคือได้เรื่องของระบบ Slipper Clutch นะครับมีเรื่อง Slipper Clutch เข้ามาด้วยและอีกจุดหนึ่งนะครับพามาดูขับเคลื่อนด้วยเพลาเห็นไหมครับขับเคลื่อนด้วยเพลาขับนะครับซึ่งสไตล์จะคล้ายๆรถยุโรปหรือว่าอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับรถยนต์นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนอกจากน้ำมันเครื่องแล้วต้องเปลี่ยนเรื่องของน้ำมันเฟืองท้ายด้วยแต่ข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งตั้งโซ่เปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับเป็นเพลาคือจบเลยเรื่อง maintenance นะครับระยะยาวค่อนข้างสบายเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับกุญแจนะครับเป็นระบบ keyless ที่เรียกกันง่ายๆคือ keyless นะครับหรือว่าที่เขาย่อมาจาก KIPASS นะครับยาวมากๆตัวชื่อเต็มมันนะครับเอาเรียกง่ายๆว่ากุญแจ keyless แล้วกันนะครับใช้แค่ว่าพกไว้เฉยถือไว้ในกระเป๋านะครับแล้วเรามาถึงเนี่ยผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็มาถึงนะครับกดแล้วก็บิดได้เลยนี่การเปิดสวิตช์ออนกุญแจนะครับแล้วก็มาถึงสตาร์ทตรงนี้ติดแล้วนะครับติดละลูกเล่นค่อนข้างโอเคนะครับผมชอบอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพามาดูเรื่องกุญแจนะครับในรถหลายๆรุ่นมักจะมีกล่องเก็บของเล็กๆนะครับในบริเวณนี้เห็นนิดหนึ่งเห็นไหมครับกล่องเก็บของซึ่งหลายรุ่นนะมีนี่เราก็เปิดมาปกตินะครับเอาไว้เก็บของเก็บอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่มันเท่คือเวลาเราดับกุญแจนะครับให้กุญแจอยู่ห่างจากตัวรถคือเอาง่ายไม่ได้เปิดสวิตช์ออนอยู่กดเปิดไม่ได้นะครับนี่เห็นนะกดเปิดไม่ได้เราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อต้องสวิตช์ออนนะครับมันก็จะเป็นตัวปลดล็อกในตัวด้วยมันเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างผมว่าเป็นเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับส่วนใหญ่ผมเจอรถมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นตรงนี้ต้องเปิดได้หมดไม่มีตัวล็อกอย่างนี้นะครับลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับมานั่งดูนี้ที่ไฮไลท์เลยนะเอาวันเน้นกันที่ไฮไลท์แล้วกันเห็นชิลหน้าไหมครับเป็นชิลไฟฟ้าเป็นไงสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผมว่าข้อดีเลยนะที่ชอบค่อนข้างชอบในตัวนี้เลยเนี่ยในตัวที่รถที่มีชิลนะครับรถสายทัวริงที่มีชิลเนี่ยบ่อยครั้งสามารถปรับได้บางคันปรับไม่ได้นะครับแต่กรณีที่บางคันปรับได้มักจะปรับได้เป็นเขาเรียกว่าล็อก2ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็2ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็ว่ากันไปนะครับทำให้ในบางกรณีนะครับส่วนสูงคนเราสูงไม่เท่ากันนะครับในจังหวะที่เรานั่งค่อมเนี่ยบางทีเราปรับสูงเกินไปไอ้นี่มันก็บังขอบตามันก็บังแล้วนะครับหรือต่ำเกินไปถ้ามันเป็นล็อกเอาง่ายๆเป็นล็อกมันคือในบังเอิญมันเป็นตำแหน่งที่ขอบนี้มันอยู่ที่สายตาเราพอดีจะทำให้ขับลำคาญนะครับแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือเนี่ยเรากดขึ้นปุ๊บเนี่ยเปิดไปลงกดขึ้นปุ๊บเราสามารถเลือกตำแหน่งได้เลยอยากอันนี้คือสูงสุดนะครับก็คือบังมิดหรือว่ามันรู้สึกรบกวนสายตาเรานิดนึงเวลาเราขับขี่เราก็กดลงมาเซตได้นะครับว่าตำแหน่งอะไรยังไงแล้วบอกว่าวิ่งทางไกลนะครับบอกเราไม่อยากเจอเรื่องลมปะทะนะครับกลัวขี่ทางไกลแล้วเหนื่อยสายเดินทางนะครับแต่อยากรับลงบ้างสามารถเปิดตำแหน่งนี้ได้ด้วยนี่เป็นไงนี่เป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ค่อนข้างเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีนะครับลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับกระจกอาจจะเป็นบอกว่าแปลกตรงไหนพับได้ก็เหมือนรถยนต์เลยนะครับพับนี่เป็นงี้เลยเพราะว่ากระจกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเกิดใครเคยขี่ทัศนวิสัยกระจกตัวนี้ค่อนข้างผมใช้คำว่า
ค่อนข้างดีมากๆเลยดีเลยนะครับอารมณ์เหมือนดูรถยนต์เลยนะครับไม่ได้เหมือนดูมอเตอร์ไซค์เล็กๆจะบอกใส่กระจกแต่งไม่ได้นะครับเอาออกนี่ผมว่าตลกเลยจะมาใส่ปลายแฮนด์ก็ไม่เข้านะครับซึ่งกระจกเดิมมันโอเคอยู่ละนี่คือเรื่องโดยรวมนะครับมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ตัวนี้เป็นเรื่องของฮีทกิบนะครับเรียกง่ายๆคือเวลาเราขี่ลุยฝนหรือว่าเมืองหนาวเนี่ยซึ่งเมืองไทยก็ปีนี้รู้สึกหนาวมาประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับตอนนี้ร้อนอีกแล้วเราสามารถปรับได้เนี่ยสามารถแอดจัดได้หลายนี่คือร้อนสุดนะครับสักพักประกับแฮนด์มันจะร้อนเลยถ้าเกิดใครที่เคยมีโอกาสได้ขี่รถลุยฝนนะครับบอกเลยว่าอันนี้ช่วยได้จริงๆต่อให้คุณใส่ถุงมือนะครับมันร้อนถึงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นถุงมือผ้าหรือถุงมือหนังนะครับหน้าปัดเลนไม้นะครับก็เรียบๆนะครับแต่ผมว่าบอกฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยไม่สามารถกดโหมดดูตรงนี้ได้นี่จะดูเรื่องของทั่วไปนะครับค่าเลนส์ไอที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องนี้ครับ Thai F Thai R นี่คือเห็นไหมครับมีหน่วยเป็นปอนด์มันเป็นเรื่องของตัววัดลมยางนะตอนนี้รถเราจอดอยู่สังเกตว่า ABS กับไฟ KTRC ยังติดอยู่เพราะว่าเพิ่งสตาร์ทใหม่ๆนะครับต้องออกตัวทุกตัวจะคาลิเบรตใหม่ทุกครั้งนะครับรวมตัววัดลมยางเดี๋ยวพอเราวิ่งไปเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าลมยางหน้าเราเท่าไหร่ลมยางหลังเราเท่าไหร่นะค่อนข้างโอเคนะผมว่าสำหรับสายเดินทางบอกมาค่อนข้างครบเลยถ้าเราบอกว่าปุ่มนี้ขี้เกียจเอื้อมมากดนะครับเนี่ยมันดูทั่วไปเราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้มันจะเป็นเรื่องของโหมดนะครับซึ่งคล้ายๆกันเราไม่ต้องเอื้อมไปนะครับใช้นิ้วชี้มือซ้ายเปิดกดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัวหน้าปัดนอกนั้นก็ทั่วไปความเร็วนะครับความเร็วสูงสุดที่โชว์คือ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ตัวเลขมีแค่280วัดรอบก็ปกตินะครับเป็นวัดรอบเข็มเลดไลน์อยู่ประมาณ10,000แรงม้าสูงสุดน่าจะประมาณ 9,000 11,000โดยประมาณนะครับหน้าปัดเลนไมค์ค่อนข้างครบตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องเกณฑ์น้ำมันนะครับก็ค่อนข้างครบนะครับระยะนาฬิกาก็ว่ากันไปไฮไลท์ที่มานั่งดูอีกจุดหนึ่งปุ่มนะครับสีส้มๆตัวนี้จะมีเรื่องตัวระบบ KTRC นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว Kawasaki Traction Control นะครับสามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มนี้อีกตัวหนึ่งคือ KACT นะครับตัวนี้เป็นเรื่องของระบบเบรก ABS กับ Combine Brake นะครับสามารถเปิดปิดเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกันค่อนข้างฉลาดนะระบบเบรก ABS เดี๋ยวเราไปวิ่งกันแล้วเดี๋ยวไปลองกันนะครับว่าฟีลลิ่งเบรกเป็นไงแต่ผมว่ามันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือนระบบเบรก ABS มาตรฐานสแตนดาร์ดในรถรุ่นอื่นๆนะครับตอนนั้นโดยรวมนะครับก็สามารถเปิดไฟฉุกเฉินทั่วไปสวิตช์ออฟรันแล้วก็ตัวนี้ที่ชอบเหมือนรถยนต์เลยไฟหน้าสังเกตว่าตัวนี้มันเป็นยักษ์คู่นะครับไฟหน้าตาคู่ไฟสูงไฟต่ำจะสไลด์ในหลอดเดียวกันนะครับแต่บางคนบอกมันจะแยงตาหรือเปล่ามันต่ำไปมันเตี้ยไปนะครับเราสามารถหมุนตรงนี้ได้เหมือนรถยนต์เลยหมุนตรงเดือยนี้นะครับไฟหน้าขอบไฟหน้าถ้าเกิดข้างหน้ามันเป็นพื้นดำๆหรือมืดๆเราจะเห็นระยะขอบไฟนะครับซึ่งสามารถตั้งได้เหมือนรถยนต์นะครับกุญแจอันนี้บอกว่าเป็นคีย์เลสได้ไหมไม่คีย์เลสนะครับเราจะต้องเอากุญแจจากตรงนี้นะครับมือไม่ค่อยถนัดนี่เพื่อเปิดนะครับอันล็อกเก็บได้หมวกกันน็อกใส่ได้นะครับใกล้เคียง2ข้างฝั่งนู้นก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับแล้วเหมือนกันถ้าเราอันล็อกเราก็สามารถแกะนี่ออกไปได้เลยยกกระเป๋าไปได้เลยนะครับค่อนข้างทำได้สะดวกและง่ายดายนะครับเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปวิ่งไม่ค่อยถนัดนะครับพอดีมีอยู่มือเดียวตอนนี้อีกมือหนึ่งถือกล้องโอเคล็อกเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยนะครับกุญแจก็ยังคงเป็นคีย์เลสถือไว้ใกล้ๆนะครับโอเคขออนุญาตใส่เก็บกระเป๋าไว้ก่อนนี่คือโดยรวมนะครับโดยรวมพามาดูระบบเราไปวิ่งกันเลยดีกว่าดูออปชั่นโดยรวมมันทั่วไปแล้วนะครับอีกนิดนึงก่อนจะไปกันนะครับนี่เป็นรถที่ต้องมาคู่กับรถทัวริงนะครับหรือสายเดินทางขาตั้งคู่นะครับแต่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างหนักนะค่อนข้างหนักตัวรถน้ำหนักโดยรวมประมาณ300นิดๆนะครับ300กิโลนิดๆบางคนบอกโหขี่ได้หรอมนุษย์นะครับเดี๋ยวผมไปขี่ให้ดูความสูงผม168นะครับต้องใช้คำว่าไม่ได้ขี่ยากอาจจะใช่ว่าผมคุ้นเคยกับมอเตอร์ไซค์ด้วยแต่ถามว่าไม่ยากนะครับถ้าเกิดคนที่มีทักษะพื้นฐานในการขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะใหญ่นิดนึง
แต่ผมว่าก็ไม่ได้ใหญ่เกินกำลังมนุษย์นะครับมาเราไปลองขี่วิ่งกันเลยดีกว่าขออนุญาตใส่หมวกกันน็อกนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันเลยนะครับกระจกนี่ต้องใช้คำว่าชัดเจนโคตรมันใหญ่เป็นรถยนต์เลยนะครับเดินสังเกตดีนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคาลิเบรตตัวมันเองทุกครั้งนะครับเห็นไฟสีแดงๆสีส้มกระพริบตรงนี้นะครับ ABS แล้วก็ KTRC กระพริบอยู่เพราะว่าผมเพิ่งสตาร์ทรถนะครับรวมถึงตัววัดลมยางนะครับเดี๋ยวดูว่าออกตัวปุ๊บมันจะดับทันทีเลยหรือเปล่าดับเลยนะครับตอนนี้ไฟ ABS กับ Traction Control ดับเรียบร้อยละเหลือตัววัดลมยางนะครับวัดลมยางเดี๋ยวต้องวิ่งสักพักหนึ่งมันจะคาลิเบรตตัวมันเองทุกครั้งนะครับดึงดีจริงๆดึงดีจริงๆถือว่ารถค่อนข้างเบานะครับเมื่อล้อมันหมุนแล้วหลายคนจะบอกว่ามันหนักแต่ส่วนตัวด้วยความที่น้ำหนักมัน300กว่าโลเนี่ยทำให้รู้สึกถึงความหนักแน่นนะครับเวลาขี่เร็วๆบนท้องถนนโอเคเชนเกียร์ล้อไม่ล็อกไม่เอียดนะครับสลิปเปอร์คัชคอนเฟิร์มว่ามีโดยปกติตรงตำแหน่งนี้ถ้าหลายคนจะได้ยินเสียงเอียดตลอดนั่นแปลว่ารถไม่มีสลิปเปอร์คัชนะครับตอนนี้ดูที่หน้าปัดเลื่อนไม้เห็นไหมครับยางหน้า42ปอนด์ยางหลัง41ปอนด์นะครับตอนนี้ผมเอาชิลปรับอยู่ในตำแหน่งล่างสุดนะครับรู้สึกถึงแรงปะทะแรงลมที่หมวกกันน็อกนะครับพอเราปรับขึ้นมาโอ้โหรู้สึกถึงลมหายไปเลยนะครับเงียบเลยแต่บังตาได้หนึ่งเลื่อนลงหน่อยโอเคตัวรถมีระบบคอมไบเบรกนะครับซึ่งระบบคอมไบเบรกเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ฟิลคล้ายๆกับใน Honda ยุคใหม่ๆนะครับที่เขาใช้ชื่อคำว่า Combine ABS นะครับซึ่งจะมีกระจายแรงเบรกสมมุติเรากำเบรกหน้าก็จะกระจายมาที่ล้อหลังด้วยเพียงแต่มันจะไม่เหมือนในยุคเก่าๆเหมือนในตัว Blackbird นะครับ Honda Blackbird อันนั้นจะเป็นอารมณ์แบบยังใช้โซลีนอยด์อยู่แต่ตัวนี้เป็นมอเตอร์โซลีนอยด์นะครับซึ่งต้องมีแรงกดระดับหนึ่งนะครับสมมุติเรากำเบรกหน้าต้องเอาแค่กระทันหันหรือแรงกดระดับหนึ่งมันถึงจะกระจายมาล้อหลังอ่อนๆนะครับซึ่งต่างกับใน Honda Blackbird ยุคเก่าๆที่ยังเป็นระบบโบราณอยู่อันนั้นคือแต่นิดนึงก็กระจายมาเลยทันทีนะครับและด้วยระบบเบรก ABS ในตัวนี้ที่ผมชอบที่เมื่อกี้พูดนะครับว่ามันดีกว่า Standard ABS ของรถรุ่นอื่นยังไงการทำงานจะมีเรื่องการคำนวณนะครับตัว KX ผมเรียกสั้นๆว่า KX นะครับจะคำนวณความเร็วคำนวณหลายๆอย่างนะครับทำให้จังหวะการทำงานของปั๊ม ABS ในจังหวะที่เรากดเบรกกระทันหันจะมีจังหวะนะครับจะไม่ได้ทำงานเป็นตายตัวแบบแพทเทิร์นเดิมเหมือนในตัวระบบเบรกทั่วไปที่รู้ว่าล้อหน้าล้อหลังหมุนไม่เท่ากันปุ๊บมอเตอร์ ABS ทำงานทันทีแต่มันจะทำงานจังหวะเดียวกันนะครับท่านแปลว่าถ้าเกิดเราขับมาเร็วๆโอกาสล้อเอียดหรือล้อล็อกก็ยังมีอยู่นะครับแต่ในตัวนี้จะมีการคำนวณเลยว่าเราขับเร็วเท่านี้ความถี่ในการตัดคายของปั๊ม ABS จะอยู่ที่ความถี่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันกรึบจริงๆเวลาจังหวะที่เราเบรกกระทันหันนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับในตัว KX ที่เจ้าตัว GTR-B นะครับต้องใช้คำว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ Traction Control KR ไอเจ้าตัว Kawasaki Traction Control นะครับก็ไม่ต้องพูดอยู่ละค่อนข้างถือว่าพื้นฐานเลยนะครับก็คือการเรื่องล้อหน้ายกนะครับหรือว่าเวลาเราวิ่งล้อหลังตะกุยเมื่อไหร่เราคันเร่งเปิดเร็วเกินไปล้อหลังตะกุยหรือว่าล้อหน้ายกรอบเครื่องก็จะตัดลงมานะครับเรื่อง traction control ตัวรถนี้ค่อนข้างถามว่าใหญ่ไหมนะครับคำถามที่พูดกันมาเมื่อเทียบกับยังไงดีถ้าตัวเอาคลาสใหญ่ๆ Honda Go Wing แล้วกันไม่รู้สึกว่าใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าจะ
เล็กเหมือนพวกรถสปอร์ตทั่วไปสปอร์ตพันไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคล่องตัวขนาดนั้นนะครับไซส์ผมว่าเอาง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆคำถามที่จะเจอบ่อยนะครับเมื่อเทียบกับ Hayabusa หรือว่าในค่ายด้วยกันเองก็คือเจ้า Kawasaki ZX14 นะครับ Ninja ถ้าถามผมฟีลลิ่งต้องบอกตามตรงยังไม่มีโอกาสได้ขี่ Ninja ZX14 ออกทริปจริงๆจังๆนะครับแค่ได้โอกาสขี่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองทำให้อาจจะจับความรู้สึกไม่ได้มากแต่สิ่งที่รู้สึกถ้าถามผมว่าตัวนี้ขับง่ายกว่านะอันนี้อาจจะยังไม่คอนเฟิร์มนะครับแต่สิ่งที่รู้สึกได้เลยคือณตัวท่านั่งเจ้าตัว ZX14 นะครับนินจารู้สึกหมอบกว่านี้หน่อยฟีลลิ่งจะคล้ายๆ Hayabusa นะครับรู้สึกยาวๆกว่าหน่อยแต่ตัวนี้ผมว่ามีความรู้สึกว่ามันสั้นๆกว่านะอันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแล้วก็บวกกับท่านั่งที่มันไม่ได้หมอบมากหมอบนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงขนาดเจ้าตัว Sport Touring อย่างใน Hayabusa หรือว่าเจ้า ZX14 นะครับแต่ถามว่าวิ่งในตอบโจทย์วิ่งในเมืองอึดอัดไหมก็พูดไม่ได้ครับรถมันค่อนข้างใหญ่นะแล้วบวกกับจังหวะที่ว่าเวลาเราซอกแซกอาจจะลำบากด้วยน้ำหนักที่มัน300กว่าโลนะครับแต่ถามว่าวิ่งทางไกลต้องใช้คำว่าทางไกลออกข้ามต่างจังหวัดหรือว่าเนี่ยอย่างตอนเนี้ยรถไม่ได้โล่งมากนะครับก็ถือว่ามีรถบนถนนอยู่ซอกแซกก็ไม่ได้รู้สึกลำบากหรืออึดอัดนะครับผมก็รู้สึกว่าเปลี่ยนเลนพับไปพับมาทำได้ง่ายก็สำหรับผมว่าในโจทย์ของทางดำหรือทางถนนนี่ต้องใช้คำว่าขี่และชอบเลยนะครับสบายจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมากหรือหนักมากนะครับแต่เข้าในเมืองก็ง่ายๆก็คงจะอึดอัดหน่อยแล้วก็ตัวพูดถึงนะครับข้อดีของจุดหนึ่งนะครับในตัวเปลือกเรื่องลมปะทะนะครับที่ผมชอบเลยก็คือสปอร์ตทัวริงเนี่ยมันจะลดเรื่องลมปะทะนะครับลิ้นพันกันลมปะทะเนี่ยยิ่งมีชิวใหญ่ๆด้วยนะครับทำให้เราไม่ได้รู้สึกแรงลมขี่ทางไกลผมได้พูดได้เลยว่าเทียบความล้านะครับกับสมมุติถ้าเกิดเราเอาเนกเก็ตไปหรือว่าเอาสปอร์ตพันหมอบเหมือนเมื่อยหลังกับเนกเก็ตนั่งตรงนั่งสบายก็จริงแต่จะเจอเรื่องลมปะทะตลอดทางนะครับความล้าสำหรับวิ่งทางไกลผมว่าตัวนี้นี่สบายเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยนั่งนี่ผมว่าไม่ได้รู้สึกลมปะทะเลยนะครับเพราะว่าชิลมันใหญ่มากนี่เราวิ่งความเร็วไม่เยอะมากขออนุญาตเอาชิลลงแล้วกันเดี๋ยวพอเราเอาลงชิลลงตำแหน่งต่ำสุดนะครับก็รู้สึกว่าลมเฉียวๆแถวๆหมวกกันน็อกโดยเฉยๆแต่หน้าอกไม่ได้รู้สึกถึงลมปะทะเลยนะครับเดี๋ยวเข้าตัดใหม่เส้นเดิมแล้วกันวันนี้เรามาเส้นใหม่นะก็คนหลายคนอาจจะงงเลยครับวิ่งเส้นแปลกๆเทโค้งรู้สึกว่าไม่ดื้อด้วยเมื่อกี้จังหวะเทโค้งเข้าตรงนี้มานะครับทำได้สบายขออนุญาตแซงซ้ายแล้วกันรู้สึกเลยนะคอมไบเบรกมันรู้สึกความฟีลลิ่งมันจะไม่เหมือนนะครับมันจะไม่เหมือนกับเบรกที่ไม่ใช่ระบบคอมไบนะครับคอมไบเวลาเราเมื่อกี้กำเบรกหน้าจะรู้สึกว่าหน้ามันจิกลงพื้นเลยแต่เมื่อกี้จังหวะที่ขับมาเปิดคันเร่งนะครับแล้วผมกดเบรกหน้าไปมันรู้สึกว่ามันดูดลงพื้นได้รู้สึกว่าเซฟตี้มั่นใจไม่รู้สึกว่าหน้ากดจนรู้สึกเราต้องตกใจนะครับนี่ก็คือข้อดีคอมไบเบรกนะครับtraction control นะครับเปิดไปยังไงก็ไม่ยกนะครับเพราะว่าเปิดเรื่อง traction control ทิ้งไว้อยู่เครื่องยนต์วาล์วแบบผัดนี่มันแรงดีจริงๆมันเนียนนะครับถามว่าคันเร่งเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นฟีลลิ่งเหมือนพวกสปอร์ตพันนะครับที่ว่าเปิดยกแล้วลมเปิดแล้วอยากจะยกนะครับขับเร็วๆต้องหน้าทิ้งตัวมาข้างหน้าเพื่อกดน้ำหนักไม่ให้ล้อหน้าลอยนะครับแต่ตัวนี้ด้วยความที่มันน้ำหนักมันเยอะเนี่ย
ทำให้รู้สึกว่าเปิดไปเถอะเปิดคันเร่งไปนะครับถ้าไม่มีรถอยู่ข้างหน้าไม่ได้รู้สึกว่าเราเสียการทรงตัวหรือว่าเสียเขาเรียกว่าอะไรจังหวะที่หน้าลอยมาหน้ามันจะเบาๆนะครับในรถหลายๆรุ่นนะครับหรือว่ารถที่แรงบิดเยอะๆแต่ในตัวนี้ด้วยอารมณ์สายทัวริ่งกับบวกกับการอัตราทดเกียร์ที่เน้นเดินทางนะครับไม่ได้เน้นว่าต้องไปยกล้อหรือแข่งกับใครนะครับทำให้รู้สึกเปิดมามันขึ้นมาอย่างเรื่อยๆเนิบๆแต่กำลังแบบว่ามีมาแบบอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยตัวระบบวาล์วแปรผันด้วยเมื่อกี้ลากมาไม่รู้สึกถึงแรงหน่วงเลยนะตัววาล์วแปรผันตัวนี้มีการเล่นเรื่องโอเวอร์แลปช่วง ID นะครับแคม ID จะมีมอเตอร์สไลด์ตัวองศาเปิดวาล์วนะครับทำให้กำลังมาอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็สิ่งที่ชอบนะครับในตัวรถสายเดินทางที่มันต้องมีในสปอร์ตทัวริ่งที่ข้อดีคือมันเรื่องตัวเปลือกกำบังลมนะครับเปลือกกำบังลมตรงนี้มันจะส่วนใหญ่บอกตามตรงในหลายๆคลิปนะครับผมบอกตามตรงเลยผมจะวัดจังหวะถอนคันเร่งเกิดจากว่าลมปะทะตัวเข้าตัวเยอะๆนะครับทำให้เราอยากจะถอนคันเร่งแต่ตอนนี้ผมขับรู้สึกว่าขับไม่ได้รู้สึกว่าเร็วเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ลอดผ่านเข้ามาในหมวกกันน็อกนะครับหรือว่าแรงลมที่มันปะทะเข้าหน้าอกนะครับจนไม่รู้ว่าขับเร็วไปหรือเปล่า ก็ถือว่าสำหรับทางดำผมว่าขี่ดีจริงๆอาจจะถ้าเกิดวิ่งในเมืองก็คงไม่ตอบโจทย์ถ้าวิ่งในเมืองเป็นผมก็ต่อให้เอา150ออกผมว่าวิ่งสบายกว่าครับ150หรือว่าคลาส250นะครับถ้าเราจะเข้าเมืองแบบรถติดวิ่งสุขุมวิทหรือกรณีจะเข้าแบบสาทรนะครับแต่โอเคเนี่ยวิ่งชานเมืองหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องคุยตอบโจทย์นะครับผมว่าตอบโจทย์แบบ 100% เลยไม่ตอบโจทย์เดียวคือวิ่งออฟโรดนะครับกรณีถ้าเกิดเราจะไปวิ่งลุยฝุ่นซึ่งตัวนี้รถมันออกแบบมาเหมาะกับทางดำมากกว่าแต่ถ้าทางดำนี่ผมให้ชนิดว่าถือว่าขี่ดีเลยแหละกลับมาที่ร้านแล้วนะครับวนมา1 รอบเป็นรถที่ถือว่าขี่เบานะครับจังหวะที่ล้อหมุนแต่เข็นนี่ต้องใช้คำว่าเข็นนี่ตอนแรกเครื่องแรกรู้สึกว่ามันหนักเว้ยถ้าเกิดเราเข็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาคล่อมล้อหมุนนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหนักมากหรือแม้กระทั่งจังหวะบาลานซ์อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับยกรถขึ้นมาตรงในที่นี้คืออะไรขึ้นมาคล่อมนะครับสมมุติกรณีคนที่บอกว่าชอบขึ้นก่อนแล้วค่อยเตะขาตั้งขึ้นมาเนี่ยผมเอียงรถกันนะครับตอนนี้เราลงขาตั้งอยู่จังหวะที่ยกลอยขึ้นมาอาจจะหนักกว่ารถทั่วไปนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดที่ความรู้สึกว่า300 กิโลมันต้องหนักกว่านี้นะครับในความรู้สึกผมว่ามันยังไม่ได้ถือว่าหนักมากจังหวะเอาลงก็ไม่ได้เสียวมากนะครับเหมือนรถทั่วไปก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับโอเคดับเครื่องพาไปวิ่งกัน1 รอบ1 ลูปนะครับถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทางไกลเดินทางดำนะครับทางถนนทางฝุ่นนี่ไม่เหมาะนะครับสังเกตว่ารถรุ่นนี้ต้องใช้คำว่าในหลายประเทศเอาเป็นรถตำรวจนะครับนำขบวนเลย รวมถึงจังหวะที่ผมว่าถ้าวิ่งบนท้องถนนนะครับยิ่งทางซูเปอร์ไฮเวย์ผมว่าต่อให้คุณเป็นสปอร์ตพันนะครับเจอไอ้นี่อาจจะกวดเข้ามาติดนะครับพอด้วยสมรรถนะนะครับไม่ได้ว่าอาจจะไม่ได้ดีในเซอร์กิตแต่ถามว่าวิ่งบนท้องถนนต้องยกให้เลยนะครับต้องยกให้เลยกับเจ้า Kawasaki 1004 GTR นะครับเจ้ายักษ์ใหญ่โอเคนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับหารถบิ๊กไบค์มือ2สามารถมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกบางแคกรุงเทพนะครับสามารถดูราคารายละเอียดนะครับของรถที่อยู่ข้างหน้านี้ได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยรวมถึงคันเมื่อกี้ด้วย www.dbigbike.com นะครับหากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับร้านเรามี Facebook ด้วยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด Follow กันด้วยนะครับรถเรามีเกือบทุกแนวนะครับหาอยู่ตั้งแต่ 250cc ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมอเตอร์ไซค์มีหมดทุกแนวนะครับคลาสเล็กคลาสใหญ่ช่วงนี้ผมมี Devil Facelift นะครับเข้ามาหลายคันนี่อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ Dark Facelift นะครับไม่แค่80 โลเท่านั้นไม่
ใหม่น่าตกใจนะครับใหม่แค่80โลเท่านั้นหาอยู่ต้องมาดูแล้วก็มีคาร์บอนไวท์อีก2คันนะครับเพิ่งมากำลังล้างอยู่มีทั้งท่อแล้วก็ท่อเดิมนะครับท่อแต่งท่อเดิมมีอีกคันหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันใหม่ในที่นี้คือใหม่โมเดลปีนี้นะครับดูคติมันติสตาร์ด้า950นะครับมีแล้วมือ2ที่นี่นะครับสภาพต้องใช้คำว่ากริปนะครับหาอยู่ต้องมาดูก็โอเคยังไงวันนี้โดยรวมโดยประมาณนะครับสำหรับใครที่ชอบผมทำคลิปแนวใหม่นะครับติมาว่าอยากให้เป็นยังไงหรือว่าดีหรืออะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับชอบหรือง่ายๆก็คือชอบก็กดตามอัพให้ผมด้วยกดตามอัพนะครับหรือว่าถ้ารู้สึกไม่เวิร์กไม่ถูกใจไม่ชอบกดตามดาวก็ได้อันนี้อยู่ที่ว่าคุณชอบไม่ชอบนะครับยังไงวันนี้โดยประมาณขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับถ้าเกิดดับเครื่องบิดเป็นไงมีเก็บทันทีนะครับ